สวัสดีครับคุณครูที่สนใจในเรื่องของการทำสื่อการเรียนการสอนโดยใช้โปรแกรม PowerPoint นะครับซึ่งเราสามารถประยุกต์ใช้ได้หลายเรื่องด้วยกันนะครับเช่นการสอนภาษาอังกฤษนะครับเราอาจจะไปนำเนื้อหาความรู้นะครับเช่นนิทานนะครับหรือเพลงต่างๆเนี่ยที่เป็นภาษาอังกฤษมาใส่ลงใน PowerPoint นะครับ